ลโหลสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแคทเธอรีนลีนะคะอย่างที่รู้กันนะคะว่าคัตตี้เนี่ยเพิ่งมีลูกนะคะน้องลีโอเข้ามาในชีวิตนะคะก็จะบอกเลยว่าชีวิตเปลี่ยนไปแบบตลอดกาลนะคะวันนี้ก็จะมาเปิดใจนะคะให้ทุกคนฟังนะคะแบบไม่อายเลยละกันนะคะก็คิดอยู่ว่าควรไม่ควรนะแต่ก็คิดว่ามันก็คงเป็นแบบประโยชน์ต่อทุกคนนะคะว่าคัตตี้เนี่ยมีภาวะซึมเศร้าหลังคลอดค่ะปิดตัวเองร้องไห้ในตู้เสื้อผ้าเพราะทำไมตัวเองพูดจาวกวนๆคิดเองไม่รู้ทำไมนะรู้สึกผิดกับลูกว่าเฮ้ยเราเป็นแม่ที่แบบไม่มีเวลาให้ลูกหรือเปล่านะก็บอกเลยนะคะว่าระหว่างที่คัตตี้ท้องเนี่ยคัตตี้รู้มาตลอดว่ามันมีภาวะมาม่าบลูเบบี้บลูนะคะที่มันสามารถจะเกิดขึ้นได้หลังเราคลอดลูกนะคะเพื่อนก็เป็นบ้างอะไรบ้างแต่เราเนี่ยไม่เคยคิดเลยนะคะว่าเราจะเป็นเนื่องจากว่าคัตตี้เนี่ยค่อนข้างมั่นใจในตัวเองว่าคัตตี้เนี่ยเป็นคนแบบไม่ค่อยเครียดกับอะไรจุกจิกไม่ติดดราม่าไม่อิโมชันแนลแล้วค่อนข้างมีสติในการใช้ชีวิตนะคะก็เลยไม่ได้คิดเลยว่าตัวเองจะเป็นนะคะสุดท้ายก็เป็นจนได้ทุกคน2 อาทิตย์หลังคลอดเนี่ยไม่มีอาการเลยทุกอย่างคือแบบสดใสไลฟ์ลี่มากๆถ้าเห็นใน Instagram นะคะยังลงอยู่เลยว่าแบบการคลอดลูกมันแบบโอเคทุกอย่างมันได้หมดนะคะจนกระทั่งหลัง15 วันเนี่ยมันก็เริ่มค้นพบว่าเรามีอาการมาแล้วนะเหตุเกิดจากว่าฟิสิกอลก่อนนะคะมันเริ่มจากทางด้านร่างกายความเหนื่อยล้าจากร่างกายก่อนค่ะพอคัตตี้คลอดลูกมานะคะทุกคนเราเนี่ยก็รับบทปั๊มนมนะคะให้ลูกซึ่งการปั๊มนมเนี่ยต้องปั๊มทุกๆ3 ชั่วโมงนะคะตลอดวันนะคะฉะนั้นเนี่ยทุกครั้งที่ปั๊มเนี่ยต้องปั๊มครั้งละ30 นาทีให้คิดภาพตามนะคะแปลว่าคุณจะไม่มีโอกาสได้นอนยาวเกิน2 ชั่วโมงเลยนะคะแล้วก็ติดต่อกันไปเรื่อยๆนะคะเซอร์เคิลของชีวิตก็จะเป็นอย่างนี้อย่างเวลาเราไปทำงานเหนื่อยๆมาอีกวันนึงเรายังสามารถนอนพักได้ใช่ไหมคะแต่อันนี้ไม่มันวนลูปแบบนี้แล้วมันก็เป็นสิ่งที่เราเนี่ยไม่สามารถหาตัวช่วยได้ไม่มีใครสามารถช่วยเราได้การเลี้ยงลูกเรายังมีผู้ช่วยสามีช่วยได้พี่เลี้ยงช่วยได้แนนนี่ช่วยได้ใช้เงินแก้ปัญหาได้แต่การปั๊มนมเนี่ยไม่มีใครทำแทนเราได้นะคะทุกคนในขณะที่ดึกๆเนี่ยทุกคนนอนหลับเราก็ต้องฝึกยกร่างเราขึ้นมาด้วยความง่วงต่ออุปกรณ์ปั๊มซึ่งมันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดทุกคนต่อไปก็ต้องมีแบบเฮ้ยถ้าต่อไม่ดีเดี๋ยวหลุดบ้างเดี๋ยวหกบ้างต่อในที่มืดๆเปิดไฟก็เดี๋ยวทุกคนตื่นเดี๋ยวสามีตื่นเดี๋ยวลูกตื่นกลายเป็นแบบใช้ชีวิตอยู่ในกรอบมากๆเลยในการปั๊มนมตรงนี้นะคะทุกคนแล้วเราเป็นคนที่มีความสุขกับการทำงานเราอยากจะกลับไปทำงานนะคะวีคแรกเนี่ยค่ะที่กลับไปทำงานเลยค่ะไปเข้าโรงงานพอเราไปเนี่ยจากปกติเราเป็นคนที่วันหนึ่งเนี่ยทำงานได้ 4-5 อย่างไปได้หลายๆที่เรากลับกลายเป็นว่าเป็นคนที่ไปได้แค่แบบที่เดียวเพราะเราไปถึงเราอยู่ได้ไม่เกิน2 ชั่วโมงเราถึงรอบปั๊มแล้วเราก็ต้องรีบขึ้นรถตู้มาปั๊มนมคือความสะดวกสบายในชีวิตหายไป 80% มันไม่ได้ปั๊มง่ายๆอย่างที่คิดนะยิ่งถ้าเราแต่งตัวใส่เสื้อผ้าสวยๆมันมีโอกาสเลอะเละเทะไปหมดแล้วปั๊มบนรถเรื่องไฮจีนิกก็ต้องดูด้วยการต่ออุปกรณ์การกลัวโป๊คนขับรถอะไรใดๆมันไม่มีความสะดวกสบายเลยในชีวิตจากเป็นคนที่คล่องตัวมันกลายเป็นแบบไม่มีความคล่องตัวอีกแล้วในชีวิตนี้เราก็ดูเราจะต้องปั๊มอย่างเงี้ยไปอีกถึงเมื่อไหร่คนส่วนมากเนี่ยเขาก็ปั๊มกันไปแบบเป็นปีเพราะว่าทำสต็อกนมบางคนเขาก็จะมาลงกันว่าต้องทำสต็อก500 ถุง1,000 ถุงให้ลูกนะแปลว่าเราต้องรับบทอย่างเงี้ยไปเป็นปีมันทำให้เราไม่เห็นแสงไม่เห็นความหวังว่าชีวิตฉันเนี่ยมันต้องเป็นแบบนี้ไปเป็นปีเลยเหรอที่ฉันจะไม่ได้นอนแล้วต้องเป็นอย่างนี้ไปเป็นปีแล้วก็คิดว่าเรามีความฝันว่าเราอยากจะมีลูก 3-4 คนก็แปลว่าถ้าเรามีลูกคนที่2ที่3ฉันต้องมารับบทอย่างนี้ต่อไปเลยเหรอมันกลายเป็นแบบhopeless มันหายไปมันเหมือนว่าเฮ้ยเราต้องมีชีวิตแบบนี้แล้วจริงๆใช่ไหมอะไรนะคะก็เริ่มแบบมีภาวะหดหู่ในชีวิตรู้สึกตัวเองมีหน้าที่เป็นเครื่องจักรทุกคนผสมกับฮอร์โมนหลังคลอดที่มันทำให้เราเซนซิทีฟยิ่งกว่าแล้วก็เหนื่อยล้าในร่างกายมากนะคะวันแรกที่ทำให้เราค้นพบว่าเราน่าจะเป็นภาวะเบบี้บลูก็คือลงมาบ้านกินข้าวธรรมดาคุยกันกับคุณแม่แล้วเถียงกันซึ่งปกติก็คือเถียงกันก็ไม่มีอะไรแต่วันนั้นเนี่ยพอเถียงกันเสร็จรู้สึกแบบอยู่ดีร้องไห้ขึ้นมาเลยในหัวมันคิดว่าแบบเฮ้ยเราเหนื่อยขนาดนี้เราเหนื่อยมากๆเลยทำไมแม่ยังต้องมาเถียงกับเราอยู่ไม่เห็นใจเราหรอที่เราไม่ได้นอนอะไรทำไมแบบต้องมาเถียงให้เราแบบเหนื่อยใจพอลองปุ๊บ
มันหยุดไม่ได้เลยกลายเป็นว่าเราต้องขึ้นไปปิดตัวเองร้องไห้ในตู้เสื้อผ้าเพราะว่าไม่อยากจะให้คนที่บ้านรู้สึกว่ามันเป็นบรรยากาศแบบมาคุหรือว่าพี่เลี้ยงหรือว่าลูกเราแบบให้เขาแบบเป็นบรรยากาศไม่ดีแล้วมันจะไม่สดใสแล้วก็ต้องไปแอบร้องไห้เวลาร้องปุ๊บเนี่ยหัวมันก็คิดไปต่างๆนานาว่าเฮ้ยทำไมภาพที่เราเคยคิดว่าการมีลูกมันจะเป็นเหมือนใน Pinterest แบบลูกฝรั่งอะไรเงี้ยชีวิตจริงมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลยก็เริ่มรู้สึกแล้วว่ามีภาวะนะคะแล้วก็ไปเซิร์ชหาข้อมูลการเป็นภาวะ Baby Blue ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยโอกาสของคนหลังคลอดเนี่ยมีโอกาสเป็นได้ถึง 30-75% ฉะนั้นถ้าคุณเป็นเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่แบบผิดปกติเลยค่ะแล้วเราเนี่ยก็เริ่มมาไล่ดูว่าเราติดถูกข้อไหนบ้าง1เลยเบื่ออาหารเห็นอาหารแล้วไม่อยากกินนะคะแล้วก็เซนซิทีฟเวลาฟังคำพูดอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยรู้สึกมันสะเทือนใจยกตัวอย่างเช่นแฟนพูดว่ามีเวลาให้ลูกเพิ่มบ้างนะอย่ามัวแต่ทำงานพอแค่คำนี้ปกติเราคงเฉยๆแต่พอเรามีภาวะเนี้ยโอ้โหแบบร้องไห้แบบคิดในหัวเลยว่าทำไมไม่มีใครเห็นใจฉันแบบพยายามพยุงทุกอย่างอยู่นะฉันทั้งรับบทเครื่องปั๊มนมฉันทั้งแบบเลี้ยงลูกฉันทั้งเคลียร์งานคุณไม่ให้กำลังใจเรามันคิดไปเองนะคะแล้วก็แบบร้องห่มร้องไห้แบบอยากจะกรี๊ดออกมาแต่ก็คือแบบก็กรี๊ดไม่ได้ทำไม่ได้นะคะแล้วพอเขาที่มาเปิดกลุ่มแม่ยุคใหม่ทำงานเก่งเลี้ยงลูกเป็นเนี่ยแปะให้เข้าไปดูได้เขาที่ก็ตั้งท็อปิกขึ้นมาถามเลยว่ามีใครที่เป็นแบบภาวะเบบี้บูไหมนะคะคุณแม่หลายๆคนมาเขียนกันทางนั้นเลยว่าเป็นหมดส่วนมากสาเหตุหลักเนี่ยก็มาจากการเหนื่อยล้าทางฟิสิกอลแล้วก็ค่อยมาเอฟเฟกต์เมนทัลแล้วก็มักจะมาจากสาเหตุของการปั๊มนมพอเราเริ่มรู้เพนพอยต์แล้วว่าโอเคการปั๊มนมเนี่ยมันเป็นตัวล็อกชีวิตเรามากๆเลยเรารู้สึกชีวิตเราแบบไร้ค่าทุกคนว่าฉันมีหน้าที่คือเป็นเครื่องผลิตนมแล้วพอเราพักผ่อนไม่เพียงพอสมองเราไม่ค่อยฟังก์ชันเราเริ่มเป็นคนพูดจาเบลอๆขี้หลงขี้ลืมไปคุยงานที่เริ่มหัวตื้อคิดไม่ออกจากเป็นคนที่แบบโฟลว์มากๆเริ่มไม่โฟลว์นะคะกลับไปไลฟ์สดก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมตัวเองพูดจาวกวนๆคุยธุรกิจก็เริ่มเหมือนคนแบบตอบคำถามไม่ตรงคำถามเริ่มทำให้รู้สึกว่าแบบขาดความมั่นใจในตัวเองรู้สึกเหมือนแบบหมดประสิทธิภาพในการทำงานแล้วหรอก็ยิ่งแบบทำให้ตัวเองรู้สึกตื้อๆเศร้าๆนะคะก็เริ่มแบบหาวิธีแก้อะไรก็คือเริ่มจากแบบพอไปคุยกับคุณแม่หลายๆคนเรื่องปั๊มนมเนี่ยเขาก็บอกกันว่าคนที่แบบมีลูกคนที่2 3แล้วเนี่ยที่ก็แปลกใจว่าทำไมเขาแบบไม่ปั๊มนมทำสต็อก500 ถุง1,000 ถุงเขาบอกว่าพอลูกเขาครบ1 ปีเนี่ยไอ้สต็อก1,000 ถุงเนี่ยพอเอาให้เด็กเขากินเนี่ยเขาเหม็นหืนเพราะว่า6 เดือนเนี่ยเขาเริ่มทานอาหารเขามีออปชั่นอื่นกลายเป็นว่าไอ้สต็อกเป็น1,000 ถุงเขาได้กินเหมือนกันอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราแบบแลกชีวิตของเราตรงนี้ในการทำสต็อกนมแล้วสุดท้ายแล้วลูกเราไม่ได้กินเราทำไปทำไมคือเราอดทนได้นะถ้าเรารู้ว่าอดทนไปเพื่ออะไรแต่อันเนี้ยอดทนไปแล้วมีความเสี่ยงว่าลูกเราจะไม่กินแล้วเราต้องทิ้งแต่เราต้องมาแลกมาด้วยกับชีวิตที่เราหายไปหรือว่าเวลาที่เราหายไปก็เลยตัดสินใจว่าโอเคเราจะเปลี่ยน mindset ในการปั๊มนมเราจะไม่ปั๊มนมทำสต็อกแล้วเราก็ไปคุยกับคุณหมอเขาก็บอกได้ว่าจริงๆที่ต่างประเทศหลายๆประเทศเขาไม่ค่อยทำกันนะเพราะว่าในเรื่องคุณค่าของอาหารมันก็ไม่ค่อยดีเท่ากับการทานสดพอคัตตี้ก็เลยปรับ mindset ไปศึกษาวิธีลดรอบปั๊มนะคะทำให้เราเนี่ยเหมือนคืนความสดใสให้ชีวิตเราคืนชีวิตเราขึ้นแล้วก็ทำให้เรามีเวลาตรงนี้ไปกอดลูกไปเล่นกับลูกไปให้แบบความอินทิเมทกับลูกเพราะจริงๆลูกต้องการแม่มากกว่าลูกที่ต้องการสต็อกน้ำนมทุกคนคือแฟนก็บอกว่าแบบเฮ้ยถ้าที่รักแบบเป็นอาทิตย์หน้าแบบไปหาหมอกันไหมเพราะว่าหลายๆคนเขาก็ไปพบจิตแพทย์เพื่อไปรับยานะคะแต่ว่าเราก็ดูในอินเทอร์เน็ตไงว่าแบบเราอยู่ในสเตจไหนของเรามันยังอยู่ในสเตจแรกอยู่ที่ยังไม่ถึงขั้นว่าไปหาหมอมันจะมีสเตจที่แนะนำว่าให้ไปหาหมอคือเริ่มแบบได้ยินหูแว่วแล้วก็คิดอยู่ว่าถ้าเราไปถึงสเตจนั้นเราจะไปหาหมอแต่เราดันแบบปรับตัวเองเรื่องปั๊มนมจากวันละแบบ8 รอบลดเหลือ2 รอบชีวิตมันก็ค่อยๆดีขึ้นเช้าเย็นแล้วก็ไม่เอาไอ้ที่ปั๊มนมเนี่ยออกไปปั๊มนอกสถานที่อีกแล้วนะคะแล้วนมมันก็พอลูกเราก็แบบทานได้แล้วเรากลายเป็นว่ามีเวลาแบบไปกอดลูกเล่นกับลูกคือแบบมีความสุขมากขึ้นเพราะจริงๆแล้วการจะเลี้ยงลูกให้มีความสุขได้แม่ต้องมีความสุขก่อนเพราะตอนที่คัตตี้เป็นเบบี้บูเราแทบไม่ได้ไปเลี้ยงลูกเลยเพราะอะไรรู้ปะเราแบบอยากจะร้องไห้พอเราร้องไห้เราไม่อยากไปอุ้มลูกหรือเราจะมีลูกคนเดียวดีอะไรอย่างเงี้ยก็ยังโอเคอยากมีเพิ่มได้นะคะพอเราปรับ mindset เรื่องปั๊มนมเราปรับชีวิตเรื่องปั๊มนมมากขึ้นมันก็ดีขึ้นบอกได้เลยว่าดีขึ้นเยอะมากๆ
ตอนแรกแฟนก็จะยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่เขาก็จะแบบว่ามาบอกเราโดยพิธีว่าทำไมที่รักต้องคิดมากด้วยมันไม่เห็นมีอะไรเลยแบบเนี่ยดูไหมว่าที่รักโชคดีกว่าอีกตั้งหลายคนนะที่แบบมีคนช่วยเลี้ยงมีสามีช่วยมีอะไรช่วยแต่คือมันเป็นฮอร์โมนอะทุกคนในหัวเราบางทีเราก็ไม่ได้คิดนะว่าแบบมันต้องเศร้าแต่มันเศร้าเองมันมีร้องไห้ออกมาเองคือทำให้เรารู้สึกว่าเราเข้าใจคนเป็นโรคซึมเศร้าแล้วว่ามันเป็นแบบฮอร์โมนจริงๆที่มันทำให้เราแบบเซนซิทีฟแล้วพอแบบมันเปิดก๊อกอะมันหยุดร้องไห้แบบไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยก็ส่วนมากเป็นคำพูดเล็กๆน้อยๆอะไรที่เป็นเชิงที่จะสื่อว่าเราอะเป็นแม่ที่ไม่ดีอะอะไรพวกนี้มันจะทำให้เราแบบกระทบกระเทือนจิตใจมากแต่มันไม่มีใครว่าเลยนะแต่บางทีมันเป็นคำพูดที่มันเราสามารถลิงก์เองได้อะเช่นสมมติว่าแฟนแบบชวนแบบไปอาบน้ำให้ลูกกันหน่อยที่รักมาดูหน่อยนะลูกอาบน้ำกำลังน่ารักแล้วเราแบบจะตายแล้วเราอยากนอนอะแล้วแฟนบอกโหที่รักมาเถอะแค่พูดแค่นี้ดราม่าขึ้นมาเลยว่าแบบทำไมไม่เข้าใจฉันเลยว่าฉันแบบในขณะที่ทุกคนนอนฉันคือคนเดียวที่รันวงการไม่ได้นอนแล้วก็ดราม่าแล้วก็แบบร้องห่มร้องไห้แบบในที่เงียบๆของตัวเองอะไรหายไปจากสารระบบอะไรเงี้ยแบบบางทีหุ้นส่วนโทรมาคุยก็คุยแบบเศร้าๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือตอนปั๊มนมสภาพก็คือเป็นผีมากๆแล้วแม่ทุกคนก็จะบอกว่าแบบเป็นผีจริงๆทุกคนมันเหมือนแบบเราลุกขึ้นมาปั๊มด้วยร่างกายของเราแต่สภาพข้างในของเราคือมันตายไปแล้วอะเหมือนร่างไร้วิญญาณเลยจริงๆเราก็ศึกษาเรื่อง EF เนาะว่าแบบการที่จะให้ลูกมี EF ที่ดีอย่างเงี้ยเราต้องเหมือนแบบให้เวลากับเขามากๆต้องพยายามเลี้ยงเองให้ได้มากที่สุดแล้วพอเราพยายามทำอย่างนั้นอะมันกลายเป็นว่าเรากดดันตัวเองเกินไปอะพอเราออกไปทำงานหน้าที่ที่ต้องทำอะรู้สึกผิดกับลูกอะว่าเฮ้ยเราเป็นแม่ที่แบบไม่มีเวลาให้ลูกหรือเปล่านะจนแบบตอนหลังก็รู้สึกว่าปรับ mindset ดีกว่าอย่าไปอะไรมากเลยตึงไปก็ไม่ดีเอาเท่าที่แบบได้แล้วทุกคนมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยนะคะมีความรับผิดชอบในหน้าที่การงานด้วยถ้าเราแบบมาเลี้ยงลูกแล้วเททุกอย่างแล้วก็ไม่ใช่แม่ที่แบบเป็นแบบอย่างที่ดีไงอย่างน้อยลูกก็จะได้รู้ว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นคุณก็ต้องมีความรับผิดชอบที่ต้องทำเหมือนกันนะก็ค่อยๆจัดสรรเวลากับสามีว่าโอเคสลับกันไปทำงานนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีนะเหมือนเราทำอะไรไม่เสร็จอะวันนี้เราจะเคลียร์งานนี้ให้เสร็จอะแต่คือแบบอุ้ยลูกตื่นอยากไปเลี้ยงลูกนั่นนี่ก็คือทำอะไรไม่ค่อยเสร็จอะแล้วเหมือนแบบบางทีมันเป็นความรู้สึกผิดไปเองอะเช่นธุรกิจที่เรามีหุ้นส่วนอะไรอย่างเงี้ยแล้วบางทีหุ้นส่วนบอกเฮ้ยแบบเข้ามาลงงานหน่อยสิเข้ามานั่นนี่เข้ามาอะไรสิบางอย่างอะเราก็อยากจะไปทำหน้าที่นะแต่ว่าแบบเราก็เพิ่งคลอดอีกมุมนึงก็คือเราออกบ่อยมากไม่ได้มันก็ทำให้เราเกิดความกิลตี้ในใจตัวเองซึ่งถ้าเราไม่ไปอะก็ไม่มีใครว่าอะไรอยู่แล้วแต่คือแบบมันเกิดความกิลตี้อะเหมือนเราจะเทงานหรอเราเป็นคนไม่มีความรับผิดชอบหรอหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เราแบบเหมือนรู้สึกผิดในตัวเองช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เริ่มกลับมาทำงานจริงจังมากขึ้นก็พยายามแฮนเดิลทุกอย่างให้มันเข้าที่เข้าทางขึ้นมันก็ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็น่าจะเป็นตอนที่แบบเข้าไปปิดตัวเองร้องไห้ในตู้เสื้อผ้านี่แหละก็จำไม่ได้ว่ามันเกิดจากอะไรมันน่าจะเกิดจากแบบเหมือนเริ่มจากร้องไห้แล้วก็เริ่มเซนซิทีฟไปมาอะไรอย่างเงี้ยคือตอนแรกๆสามีก็จะแบบเป็นฟีลแบบที่เราจะคิดมากทำไมนั่นนี่แต่สุดท้ายแล้วมันคิดเองอะไม่รู้ทำไมนะคนแม่หลังคลอดน่าจะเข้าใจฟีลเราอะไรเงี้ยก็อยู่กับทั้งคุณพ่อคุณแม่แล้วก็แบบมีปรึกษาคุณแม่หลังคลอดเหมือนกันอ่ะมันทำให้เราดีขึ้นนะเพราะว่าเราจะเจอคนที่เข้าใจเราอะไรอย่างเงี้ยพอมันเข้าใจกันหรือว่าเราไปคอนซัลท์กับแบบคนที่เหมือนแบบด้านจิตวิทยาคือเขาก็บอกนะว่าจริงๆแล้วอ่ะเราไม่ต้องแบบตึงหรือว่าไปแบบอยากจะเลี้ยงลูกให้ดีอะไรมากเพราะว่าเด็กที่โตมากับความ imperfect อ่ะก็สามารถเป็นเด็กที่น่ารักได้ทุกอย่างมันไม่ต้อง perfect ไปหมดอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยอย่างล่าสุดแบบรุ่นพี่ก็เพิ่งคลอดลูกไปเป็น working woman เหมือนกันเพิ่งคุยเขาก็กำลังเป็น baby blue อยู่ส่วนมาก working woman อ่ะจะเป็นกันแบบได้ง่ายเพราะว่ามันเหมือนแบบชีวิตมันเปลี่ยนกระทันหันอะทุกคนที่เคยทำอะไรแบบคล่องตัวพอเริ่มไม่ฟังก์ชันอะมันจะรู้สึกแบบผิดหวังกับตัวเองอะก็คตี้อยากฝากว่าถ้าเกิดใครมีภาวะอย่างนี้นะคะให้มองว่าเป็นเรื่องธรรมดาไม่ใช่เรื่องว่าแบบทำไมฉันเป็นหรืออะไรใดๆเพราะว่าอย่างที่บอกนะคะมันสามารถเกิดขึ้นได้ 30 ถึง 78% เลยถ้าเราเป็นเนี่ยเราคือ majority นะเราไม่ใช่คนที่แปลกนะคะแต่คนที่สำคัญที่สุดนะคะที่จะต้องเข้าใจเนี่ยคือคนข้างกายหลักๆเลยเนี่ยคือสามีก่อนข้อเนี่ยแคปไปให้สามีอ่านเลยแล้วบอกว่าเนี่ยฉันจะต้องเป็นอย่างนี้นะเธออย่ามาคิดว่าทำไมฉันคิดมากทำไมฉันดราม่าแต่มันคือฮอร์โมนเธอแค่ปลอบฉันธรรมดาเลยก็พอคุณดี
ดีแล้วคุณสู้ๆแบบอย่ามาใส่ความคาดหวังกับเราเยอะอะไรอย่างเงี้ยคนข้างๆคือสำคัญมากๆนะคะแล้วก็ถ้าใครเป็นระดับที่แบบว่าหนักอ่ะแนะนำว่ายังไงต้องพบแพทย์มันไม่ได้แย่อย่างที่คิดนะเพราะว่ามีเพื่อนที่ไปพบแพทย์เขาบอกว่าพอได้รับยากินยาทุกอย่างแบบโอเคมากเลยระหว่างให้นมก็สามารถกินยาได้มันจะมียาตัวที่แบบว่าคุณหมอเขาก็จัดมาให้ว่าแบบคนให้นมหรือว่าคนท้องเนี่ยก็กินได้บางคนเนี่ยเป็นตั้งแต่ท้องเลยก็มีนะคะก็ไปรับยาก็จะดีขึ้นการที่จะเลี้ยงลูกให้มีความสุขได้คุณแม่ต้องมีความสุขอันนี้คือเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยโอเคค่ะวันนี้คัตตี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่ทุกๆคนเนาะที่ติดตามอยู่นะคะใครที่มีภาวะเบบี้บูมาม่าบูนะคะก็ลองคอมเมนต์เล่าระบายนะคะเรื่องของตัวเองให้ฟังได้เพราะจริงๆแล้วเนี่ยการที่เราได้ระบายออกไปให้ใครสักคนฟังเนี่ยมันจะทำให้เราช่วยอันล็อกบางอย่างและถ้าเราเนี่ยได้อ่านของคนอื่นที่เขาเนี่ยประสบปัญหาเหมือนกันมันจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าเส้นทางเนี้ยมันไม่ได้มีชั้นคนเดียวที่เป็นคือคนอื่นเขาก็เป็นเหมือนกันนะคะแล้วก็เกาะกลุ่มกันไว้นะคะให้กำลังใจกันค่ะแล้วก็ไปเข้ากลุ่มนั้นได้นะทุกคนเผื่อมีอะไรปรึกษากันได้ค่ะแต่อีกอันนึงค่ะที่แบบก็อยากจะแนะนำเพราะว่าพอเขาที่ไปไล่อ่านที่คนอื่นไปหลายๆคนจะเกิดความกดดันบางคนก็รู้สึกว่าพอไปดูคนนี้เขาเลี้ยงเนี่ยเขาทำแบบนี้คนนี้เลี้ยงแล้วเป็นแบบนี้เริ่มมากดดันกับตัวเองเพราะว่าตอนนี้อินเทอร์เน็ตมันมีข้อมูลเยอะบางคนก็เริ่มรู้สึกว่าฉันเป็นแม่ที่ไม่ดีแต่จะบอกเลยว่าแม่ก็คือคนมนุษย์ธรรมดาผิดพลาดได้ทำอะไรถูกบ้างผิดบ้างได้นะคะอย่าไปกดดันอะไรตัวเองมากปล่อยให้มันโฟลว์ไปบ้างเมตตากับตัวเองบ้างให้แบบความสุขกับตัวเองบ้างค่ะเราจะได้แบบมีความแฮปปี้ไปเลี้ยงลูกต่อนะคะวันนี้ไปแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย